เดิมคนเก่าเหมือนนี่สิพากินนี่เมืองตำทะเลนี่ตำทะเลนี่ส้มตำกระท้อนนี่แกะเพชรไก่มาพอเป็นพี่น้องมากินน้ำกันเนี่ยมาตาตึงกินเนี่ยในเมืองตึงมานี่แล้วก็ตำทะเลแบบกินเนี่ยไปไปเนี่ยมากินข้าวก่อนลูกไปมิ้นกับทรายมากินก่อนเลยไอ้10 ไม้ไอ้20 ไม้เขาสั่งไม่เอาน้ำจิ้มนะอร่อยอ่ะอร่อยอร่อยตำเห็ดกุ้งเผ็ดอ่ะไม่เผ็ดหรอกนี่เอ็นปลาหมึกเอ็นปลาหมึกกินส้มตำหน่อยนะจะตึงน่ากลัวลองรสชาติหน่อยรู้ไหมปอยใส่แน่พริก
ำบักกระทอดโอ้ยบาดเจ็บมาเลยอ่ะ บาดเจ็บเลยมาป่ะ ไม่น่าบาดเจ็บเลยค่ะ มีเยอะแยะ แม่ดำกันเลยอ่ะโอ้ยเหรอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ รอกินอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่มีข้าว มี ใจจะขาดแล้วค่ะให้พี่หนูชนรถเข็นพี่ปอยเป็นแจ็คโอ้โห มาเสียว่าโอ้ยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ย สวัสดีครับได้ไหมพี่แซ่บมั้ง จับมาทางนี้มาทางนี้วันนี้มาทางนี้ผม โอ้หนูไม่ได้มองผมมองแต่สองด้าน ใจมือเลยบอมาขนาดเลยยี่แม่มาละ มาที่ไหน สวัสดีนะปวดฟันครับวันนี้ อ๋อ เสียปูก็ดันมากินส้มตำวันที่ปวดฟันช่วงจริงอร่อยด้วย ใครยังรู้ที่แบบกรอบวัน เส้นขนมจีนไม่ค่อยเห็นเลยนะเสียนะมีแต่กุ้งมีแต่ปลาหมึก ไอ้นี่มันเป็นส้มตำไอ้นี่ตำส้มตำกระท้อม หัวที่หายเลย
ฟันกินไงอะ ค่อยๆกินดิพี่แหม่มค่อยๆกินใส่น้ำปลาไปแล้วก่อนนึงใส่ลืมใส่อีกรอบ อันนี้อร่อยขอด้วยอ่ะน้องชายขอด้วยอ่ะด้วยน้องชายขอด้วยอ่ะเนี่ยรสน้ำอร่อยมากอันนี้แซ่บแล้วว่ะมินมากินก็รู้ โอ้ยนี่หางถึงไม่ต้องแกะแม่งแดกเข้าไปเถอะวิตามินเยอะตรงหางนี่แหละโอ้ยปวดฟันก็ปวดยังกินไงวะเนี่ย คือไปเลยไม่ต้องเคี้ยวพี่แม่ ครับ เอาจานออกมาให้หน่อย นั่งนี่ค่ะลูกนั่งนี่ นั่งได้ทานนะคะพี่เนี่ยพี่ตัวเล็กมันจะไปเบียดมันทำไมอ่ะอาหารครบถ้วน หมูปลาดุกมาแม่ มา ไม่ เด้ น อ อน มาเด้อไม่เกรงใจก็เข้ามาเร็ว นี่หมกปลาดุกอร่อยพี่มินพูดมากี่ก่อน ๆกินกับปวดฟันไม่อร่อยเลย อ่ะนี่ไงอร่อยมากมีกุ้ง กุ้งมันต้องแบบนั้นนะเสียสะใจอะกุ้งอบเป็นเส้น ตำกระทอน ไม่สนใจกล้องครับอย่างเดียว ตอนนั่งกินผมก็จะกินอย่างเดียว จะมีหน้าที่กิน โอ้ sorry ไม่รู้ตัว มองไม่เป็นไร ไม่ได้แสบไม่แสบ ใช่ ใช่ไหมล่ะ ตอนแรกตอนนี้ด้วยไม่รู้เรื่องไง เจ๊งไปด้วย เต้นด้วยเปิดฟันกัน แซ่บตำเทศแป๊บเดียวก็ระวังสิกราบลาพ่อแม่พี่น้องสำนีเลยนะจ้าเดี๋ยววันนาเซียคลิปยังไงกินก็ฝากติดตามช่องเย้วันภาคกินเลยนะจ้ากดไลค์กดแชร์กดอะไรอีกนะซับสไครต์จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไม่ใช่ซับสไครต์ใช่ไหมซับ